ครับสวัสดีครับพี่น้องครับผมขอกับบายโจกครับตอนนี้ออกจากพื้นที่แล้วครับพี่น้องโอ้ยกลับเขามายังอ่าหมองเช็ดงานครับฝนตกไม่แห้งครับพี่น้องครับในเขตสารคามครับพี่น้องน้ำท่วมทางระบายเพราะท่านนะพี่น้องอันนี้เขตแว้งนางครับเทศบาลตำบลแว้งนางครับระบายเพราะท่านเลยพี่น้องฝนตกแห้งเป็นตะไนครับมืดเลยจากตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสองครับพี่น้องครับบรรยากาศฝนตกแห้งครับเขามาจากพื้นที่อยู่บ้านตกมาพูดเนี่ยครับพี่น้องเพราะว่าตกตาอยู่ในเมืองมั้งนี่โอ้ยฝนตกแห้งครับพี่น้องเรื่องบรรยากาศครับลงจากรถกับว่าได้ครับพี่น้องครับพันนั้นพันว่าพวกมีอากาศพันว่าบ่มีฝนบัดนี้คือมีบัวพี่น้องจะตกเด้อทางบ้านถ้าตกก็ได้สูบน้ำอีกแล้วพี่น้องเอ้ยครับผมให้เบิ่งบรรยากาศฝนตกไว้เพียงสำนี้ก่อนครับพี่น้องครับฟ้าเล็บฟ้าแลบฟ้าเล็บฟ้าแลบขออนุญาตลงคลิปไว้สำนี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ